อนนี้ผมอยู่ที่ย่านฟิตซ์รอยในทางตอนเหนือของเมืองเมลเบิร์นนะฮะวันนี้ผมมาตามล่าร้านครัวซองชื่อดังครับชื่อร้านลูนกำลังจะไปที่ลูนแฟคทอรี่ครับในย่านฟิตซ์รอยฮะไปตามล่าหาร้านครัวซองที่คนเขาว่ากันว่ามันอร่อยแบบมากๆเลยครับดูซิว่าเป็นยังไงนะฮะไปกันครับร้านครัวซองชื่อดังในเมืองเมลเบิร์นครับมาถึงตอนเที่ยงนะฮะคิวยาวดีกำลังยืนต่อคิวซื้อครัวซองลูนครับได้มาแล้วครับครัวซองลูนผมสั่งครัวซองแฮมกับครัวซองเห็ดฮะเดี๋ยวลองไปทานกันได้มาครับครัวซองลูนเป็นหน้าแฮมหน้าเห็ดจะเป็นมัชรูมกับทรัฟเฟิลครับส่วนนี้เป็นไส้แฮมครับจุดเด่นคือแป้งครัวซองเขากรอบมากข้างในก็ให้แฮมเยอะอยู่แล้วแฮมแน่นครับฮอตช็อกโกแลตเบ็ดเสร็จมือนี้ก็$20ออสเตรเลียครับถึงประมาณ500 บาทครับถือว่าราคาไม่แรงเท่าไหร่นะเมื่อเทียบกับค่าของชีพที่นี่นะครับผมก็กินครัวซอง2 ชิ้นแล้วก็ฮอตช็อกโกแลต1 แก้วครับเมลเบิร์นซูครับจุดขายเป็นช้างไทยครับไหนลองมาดูซิว่ามันเป็นอย่างไรฮะสอนช้างครับเข้าไปกัน ฟ
สวนสัตว์เมลเบิร์นซูครับมีป้ายระวังเสือเป็นภาษาไทยด้วยครับช้างไทยครับมีชื่อลูกชายมีชื่อมาลีชื่อมันมาถึงจุดดูช้างกันแล้วDon't touch them. ช้างไทยในเมลเบิร์นซูครับบอลิงอุรังอุตังอยู่นู่น1 ตัวสรุปเห็นแมวน้ำอยู่2 ตัวไม่เห็นมีเพนกวินเลยครับออกครับเดินออกมาแบบงงๆครับเจอแมวน้ำมีแค่2 ตัวไหนล่ะเพนกวินไหนล่ะสงสัยโดนแกงผมเนี่ยไม่ได้ถูกแกงฮะหมายถึงเพนกวินเนี่ยโดนเอาไปทำเป็นแกงเรียบร้อยหรือเปล่านะไม่เห็นมีอะไรเลยมีร้านของที่ระลึกนะครับโอ้ตุ๊กตาอุ๋งน่ารักอ่ะโซนสัตว์น้ำทะเลไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่เลยโซนป่าแอฟริกาโอ้น้องมาโชว์ตัวใกล้ๆสัตว์ป่าของทวีปออสเตรเลียครับเดินมาไกลนะยังไม่เห็นตัวอะไรเลยนอกจากนกเมลเบิร์นซูจะแกงเราอีกปะเนี่ยเหมือนหนูตัวใหญ่ชอบจริงๆ
ตัววอมแบตผมว่ามันโคตรน่ารักเลย ให้ดูน้องใกล้ๆตัวนู้นก็มีครับวันๆไม่ทำไรครับ กินกับนอนอย่างเดียว สบายแคนการูนอนชิลกันตามพื้นหญ้าเลยสัตว์อะไรเอ่ยมาจากเมืองไทยตอบหมีโคราชไม่ใช่นะฮะหมีโคอาล่าครับหมีโคอาล่าหลับอยู่บนต้นไม้ครับเหนื่อยแล้วมาโซนสิงโตลุยจริงเขาไหนสิงโตไหนอ๋ออยู่ข้างบนนู่นนอนอยู่2 ตัวครับสิงโตโดดีดงดีโดดีดงไม่ใช่นั่นสิงโตนำโชคแปวอันนี้สิงโตในสวนสัตว์เมลเบิร์นซูงูเหลือมครับทุกคนต่อไปมาดูเสือครับแถวนี้จะมีเสือดูว่าเสือในเมืองบ้านซูเป็นยังไงจะสู้สวนเสือศรีราชาบ้านเราได้ไหมไหนครับเสือไหนอ้าวเดินไปเดินมาออกมาแล้วครับไม่เจอเสือครับไหนอะเสือโดนแกงฮะเสือที่ไม่มีเสือกลับก็ได้ไปละบ๊ายบายจบทริปเมลเบิร์นซูครับผมโดนแกงเบาๆบ๊ายบายเซนต์คิลดาบีช